พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพระเถระนามว่าโปธิละตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าโยคาเวเป็นต้นในเนื้อความพระไตรปิฎกเรามักจะได้ยินคำว่าข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้เอวัมเมสุตังคำว่าข้าพเจ้าหมายถึงพระอานนท์เถระเพราะพระไตรปิฎกเขียนขึ้นจากความทรงจำของพระอานนท์เถระและท่านนอบน้อมต่อองค์พระศาสดาองค์ความรู้ธรรมะและคุณความดีทั้งหมดเป็นของพระพุทธองค์พระอานนท์ท่านเป็นผู้มีความอ่อนน้อมมากถึงแม้ว่าในขณะที่เขียนพระไตรปิฎกนั้นท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วและเรามักจะได้ยินตอนเริ่มต้นของบทสวดมนต์เช่นในบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็เริ่มต้นด้วยเอวัมเมสุตังพระโปธิละนั้นเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกในศาสนาของพระพุทธเจ้ามาแล้ว7 พระองค์แต่ไม่ได้บรรลุธรรมใดๆเลยถึงแม้จะมีความรู้ในพระไตรปิฎกอย่างมากมายและยังเป็นครูสอนธรรมแก่ภิกษุถึง500 รูปพระพุทธองค์ทรงดำริว่าภิกษุนี้ย่อมไม่มีแม้ความคิดว่าเราจะทำการสลัดออกจากทุกข์แก่ตนเราจะยังเธอให้สังเวชจะเห็นได้ว่าพระภิกษุสงฆ์ที่บวชเรียนมาแต่ปริยัติไม่เคยปฏิบัติไม่มีคุณวิเศษใดๆไม่เป็นที่สรรเสริญจากพระพุทธองค์และนับตั้งแต่นั้นมาพระพุทธองค์มักจะตรัสกับพระโปธิละในเวลาที่มาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ว่ามาเถิดคุณใบลานเปล่านั่งเถิดคุณใบลานเปล่าไปเถิดคุณใบลานเปล่าแม้แต่ในเวลาที่พระโปธิละลุกไปก็ตรัสว่าคุณใบลานเปล่าไปแล้วใบลานก็คือใบของต้นลานที่ตัดแต่งตามขนาดเดียวกันแล้วเจาะรูร้อยหูด้วยสายสนองมัดรวมกันเป็นผูกแล้วนำมาบันทึกลายลักษณ์อักษรเป็นพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีพระไตรปิฎกเป็นต้นคัมภีร์ใบลานเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญเก็บรักษาอย่างดีในที่อันสมควรดุจเดียวกับพระพุทธรูปคำว่าใบลานเปล่าได้แก่คัมภีร์ที่ปราศจากตัวอักษรเปรียบเหมือนจิตที่ปราศจากธรรมอธิบายอย่างนี้อาจจะเข้าใจยากแต่ถ้าเปรียบพระโปธิละเหมือนใบลานในใบลานซึ่งเป็นคัมภีร์นั้นต้องถูกเขียนข้อความตัวอักษรในพระไตรปิฎกไว้แต่ใบลานก็ทำหน้าที่ได้เพียงเก็บบันทึกตัวอักษรไม่อาจนำพระธรรมคำสั่งสอนที่เขียนบันทึกไว้บนใบลานไปใช้ประโยชน์ได้เปรียบเหมือนพระโพธิละนั้นจดจำพระธรรมคำสั่งสอนได้หมดแต่ไม่อาจนำพระธรรมคำสั่งสอนนั้นไปปฏิบัติให้ตนเองได้บรรลุมรรคผลจึงเป็นที่มาของคำว่าพระใบลานเปล่าพระโพธิละนั้นคิดว่าตัวเราทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎกพร้อมทั้งอัตถกถาบอกธรรมแก่ภิกษุถึง500 รูป18 คณะใหญ่พระศาสดายังตรัสเรียกเราว่าคุณใบลานเปล่าคงเป็นเพราะความไม่มีคุณวิเศษมีญาณเป็นต้นแน่แท้ทำให้ท่านเกิดความสังเวชใจจึงคิดว่าบัดนี้เราจะเข้าไปสู่ป่าแล้วทำสมณธรรมพระโปธิละจัดแจงบาตรและจีวรออกเดินทางเข้าสู่ป่าในเวลาใกล้รุ่งโดยไม่มีภิกษุผู้เรียนธรรมรูปใดล่วงรู้การจากไปพระเถระได้เดินทางไกลถึง120 โยชน์เข้าไปหาภิกษุ30 รูปผู้อยู่ในอาวาสราวป่าแห่งหนึ่งซึ่งทั้ง30 รูปล้วนเป็นพระอรหันต์พระโปธิละเข้าไปไหว้พระสังฆเถระแล้วกล่าวอ้อนวอนว่าท่านผู้เจริญขอท่านจงเป็นที่พึ่งของกระผมเถิดพระสังฆเถระกล่าวตอบว่าผู้มีอายุท่านเป็นพระธรรมกถึกสิ่งอะไรชื่อว่าอันพวกเราพึงทราบได้ก็เพราะอาศัยท่านเหตุไฉนท่านจึงพูดอย่างนี้เมื่อถูกปฏิเสธพระโปธิละจึงอ้อนวอน
ท่านผู้เจริญขอท่านจงอย่าทำอย่างนี้เลยขอท่านจงเป็นที่พึ่งของกระผมเถิดพระเถระเหล่านั้นทั้งหมดล้วนเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นพระมหาเถระพิจารณาแล้วเห็นว่าภิกษุนี้มีมานะเพราะอาศัยการเรียนแท้คำว่ามานะในที่นี้หมายถึงการถือตัวถือตนสำคัญตัวว่าดีกว่าผู้อื่นบุคคลที่มีทิฏฐิมานะจะไม่สามารถเจริญในธรรมได้เลยเพราะจะไม่สามารถอบรมสั่งสอนได้ดังนั้นพระสังฆเถระจึงปฏิเสธพระโพธิละและให้ไปถามพระอนุเถระในลำดับรองลงมาก็อย่างที่กล่าวมาในเบื้องต้นว่าพระทั้งหมดท่านเป็นพระอรหันต์ท่านรู้วาระจิตของพระโพธิละจึงต่างพากันปฏิเสธเสียทั้งสิ้นที่ทำอย่างนี้ก็เพื่อขจัดมานะของพระโพธิละในที่สุดก็เหลือสำนักสุดท้ายเป็นสามเณรผู้มีอายุ7 ขวบซึ่งนั่งทำกรรมคือการเย็บผ้าอยู่ในที่พักกลางวันซึ่งทั้งหมดนี้เป็นอุบายของพระเถระทั้งหลายเพื่อเป็นวิธีขจัดมานะของพระโพธิละเป็นพระอาจารย์ใหญ่รอบรู้พระไตรปิฎกมีพระลูกศิษย์มากมายจะทำอย่างไรเมื่อเหลือสามเณรอายุ7 ขวบเป็นทางเลือกสุดท้ายพระโพธิละนั้นบัดนี้หมดมานะแล้วตรงเข้าไปประคองอัญชลีต่อสามเณรแล้วกล่าวว่าท่านสัตตบุรุษขอท่านจงเป็นที่พึ่งของผมเถิดสามเณรมองหน้าและตอบว่าตายจริงท่านอาจารย์ท่านพูดอะไรนั่นท่านเป็นคนแก่เป็นพหูสูตรเหตุอะไรจึงเป็นขิดอันผมควรรู้ในสำนักของท่านสามเณรท่านก็บรรลุอรหันต์แล้วจึงต้องการทดสอบกำลังใจของพระโพธิละเมื่อเป้าหมายสุดท้ายถูกปฏิเสธพระโพธิละไม่หลงเหลือมานะถือตัวถือตนอีกแล้วได้กล่าวอ้อนวอนต่อสามเณรว่าท่านสัตตบุรุษท่านอย่าทำอย่างนี้ขอท่านจงเป็นที่พึ่งของผมให้ได้เถิดสามเณรนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวว่าท่านครับหากท่านจักเป็นผู้อดทนต่อโอวาทได้ไซผมจะเป็นที่พึ่งของท่านพระโพธิละรีบตอบผมเป็นได้ท่านสัตตบุรุษเมื่อท่านกล่าวว่าจงเข้าไปสู่ไฟผมก็จะเข้าไปสู่กองไฟนั้นลำดับนั้นสามเณรจึงชี้ไปที่สระน้ำใกล้ๆแล้วบอกกับพระโพธิละว่าท่านครับท่านนุ่งห่มตามเดินนั่นแหละจงลงไปสู่สระนี้สามเณรรู้ดีว่าจีวร2 ชั้นที่พระเถระนุ่งห่มนั้นมีราคามากเมื่อลงไปในสระน้ำก็คงจะเปื้อนโคลนเละเทะเพื่อต้องการจะทดลองว่าพระเถระจักเป็นผู้อดทนต่อโอวาทได้หรือไม่จึงกล่าวอย่างนั้นพระโพธิละก้าวลงสระน้ำตามคำสั่งของเนนน้อยอย่างว่าง่ายเมื่อชายจีวรเปียกน้ำสามเณรเห็นว่าพระโพธิละเป็นผู้อดทนต่อโอวาทได้จึงกล่าวว่าท่านครับกลับขึ้นมาเถิดเมื่อพระโพธิละกลับขึ้นมายืนต่อหน้าเนนสามเณรจึงกล่าวแก่พระโพธิละว่าท่านผู้เจริญในจอมปลวกแห่งหนึ่งมีช่องอยู่6 ช่องในช่องเหล่านั้นเหี้ยเข้าไปภายในโดยช่องหนึ่งบุคคลประสงค์จะจับมันจึงอุดช่องทั้ง5นอกจากนี้ทำลายช่องที่6แล้วจึงจับเอาโดยช่องที่มันเข้าไปนั่นเองบรรดาทวารทั้ง6แม้ท่านจงปิดทวารทั้ง5อย่างนั้นแล้วจงเริ่มตั้งกรรมนี้ไว้ในมโนทวารด้วยในมีประมาณเท่านี้ความแจ่มแจ้งได้มีแก่ภิกษุผู้เป็นพหูสูตรดุจการลุกโผล่ขึ้นแห่งดวงประทีปฉะนั้นพระโพธิละนั้นกล่าวว่าท่านสัตตบุรุษคำมีประมาณเท่านี้แหละพอแล้วบัดนี้จิตของท่านได้อย่างลึกกายทิพย์ลงในกายเนื้อเริ่มต้นสู่การเป็นผู้สงบจากกิเลสได้แก่ความเป็นพระอริยบุคคลพระพุทธองค์ซึ่งประทับนั่งอยู่ห่างไกลถึง120 โยชน์ทอดพระเนตรเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วดำริว่าภิกษุนั้นเป็นผู้มีปัญญาดุจแผ่นดินด้วยประการใดแลการที่เธอตั้งตนไว้ด้วยประการนั้นแลย่อมสมควรแล้วทรงเปล่งพระรัศมีไปประทับอยู่เบื้องหน้าพระโพธิละ
แล้วตรัสว่า ปัญญาย่อมเกิดเพราะการประกอบแล ความสิ้นไปแห่งปัญญาเพราะการไม่ประกอบ บัณฑิตรู้ทางสองแพร่งแห่งความเจริญและความเสื่อมนั้นแล้ว พึงตั้งตนไว้โดยประการที่ปัญญาจะเจริญขึ้นได้ ในการจบพระคาถาพระโพธิละเถระตั้งอยู่ในพระอรหันต์แล้ว ดังนี้ อธิบายเพิ่มเติมว่า จิตของพระโพธิละในขณะที่อยู่กับสามเณรท่านเพิ่งจะเริ่มเข้าสู่ความเป็นพระอริยบุคคล แต่เป็นเพราะพระพุทธองค์ทรงเปี่ยมไปด้วยพระเมตตาเปล่งพระรัศมีมาประทับอยู่เบื้องหน้า แล้วตรัสพระคาถา ดึงจิตพระโพธิละให้ตั้งอยู่ในพระอรหันต์พระไตรปิฎกและอัตถกถาถูกเขียนขึ้นโดยพระอรหันต์จึงพึงสำรวมจิตด้วยความระมัดระวัง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอสัพพมงคลและความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ทุกท่าน สวัสดีครับ